หนังสือเสียงจูนความคิดพิชิตความสำเร็จตอนจูนความคิดจิตคืออำนาจสูงสุดที่ใช้สร้างบุคลิกภาพจากภายในและสถานการณ์ต่างๆภายนอกอย่างที่ทราบกันว่าความคิดมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตของเราเองความคิดบวกย่อมส่งผลให้ประสบความสำเร็จและความคิดลบย่อมเป็นตัวฉุดรั้งความก้าวหน้าดร.นโปเลียนฮิลใช้ชีวิตศึกษาบุคคลมาแล้วทั่วโลกกว่า 25,000 คนโดยศึกษาทั้งคนสำเร็จและคนล้มเหลวได้กล่าวไว้ว่าสมองของคนเราเปรียบเสมือนสถานีวิทยุที่ส่งคลื่นออกไปตลอดเวลาซึ่งคลื่นนี้จะดึงดูดสถานการณ์ที่คล้ายกับคลื่นที่ส่งออกไปเข้ามาในชีวิตไม่ว่าเราจะคิดบวกหรือคิดลบคลื่นความคิดจะจูนและดึงดูดสิ่งที่คิดให้เข้ามาหาตามที่เราคิดดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราในปัจจุบันจึงเป็นผลมาจากความคิดของเราเองทั้งหมดผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกต่างลงความเห็นไว้ตรงกันว่าถ้าคนคนหนึ่งต้องการเปลี่ยนอนาคตของเขาเองเขาจะต้องเปลี่ยนคลื่นสมองที่จูนรับแต่คลื่นบวกซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนความคิดทั้งหมดของคนคนนั้นให้เป็นบวกนั่นเองบางคนอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่าแล้วควรจะเริ่มต้นฝึกความคิดบวกอย่างไรเป็นรูปธรรมผู้เขียนแนะนำให้เริ่มต้นการคิดบวกหรือจูนความคิดที่ดีทุกๆวันตั้งแต่วินาทีแรกของการลืมตาตื่นนอนขึ้นมาด้วยการทำสิ่งนี้6อย่างแล้วทุกๆวันจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความสุขเราจะสัมผัสได้ถึงความรักความดีงามจากรอบตัวเรา 1. กล่าวขอบคุณช่วงเวลายามเช้าเป็นเวลาที่ทรงคุณค่าและทำให้เรามีพลังชีวิตเต็มเปี่ยมวินาทีแรกของการตื่นนอนจึงเป็นเวลาที่เราควรกล่าวขอบคุณทุกสิ่งรอบตัวเช่นขอบคุณตัวเองที่มีชีวิตได้สร้างความดีมาจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงเรามาจนโตขอบคุณครูบาอาจารย์พี่น้องเพื่อนการกล่าวขอบคุณต่อทุกสิ่งรอบตัวเป็นการแสดงความกตัญญูการแผ่เมตตาส่งความรักความปรารถนาดีออกไปจะทำให้ใจเราถูกยกให้สูงขึ้นเราจะจับดีต่อทุกสิ่งรอบข้างความคิดจะเป็นบวกและจะจูนขึ้นดีดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรา 2. ดื่มน้ำสะอาดหลังตื่นนอนทันทีร่างกายเราพักผ่อนมายาวนาน 7-8 ชั่วโมงในขณะเดียวกันก็สูญเสียน้ำขณะหลับไปตลอดทั้งคืนด้วยเมื่อตื่นขึ้นมาร่างกายจึงเกิดภาวะขาดน้ำตื่นนอนมาให้รีบดื่มน้ำสัก 2-3 แก้วหรือ 1 ลิตรจะทำให้เซลล์กับชุ่มชื้นขึ้นเราจะรู้สึกกระปรี้กระเป๋ามาขึ้นทันทีอีกทั้งน้ำยังเป็นตัวชะล้างของเสียต่างๆที่หมักหมมอยู่ภายในร่างกายอีกด้วย 3. ออกกำลังกายหลังจากดื่มน้ำแล้วออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายกระตุ้นให้ข้อต่างๆของร่างกายตื่นตัวจะเป็นการทำโยคะหรือออกกำลังกายเบาๆสัก20 นาทีเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามีหลักง่ายๆคือออกกำลังกายทุกส่วนสลับกันไปให้ถูกท่าทางและให้พอดี 4. รับประทานอาหารที่ดีเรามักจะได้ยินคำพูดบ่อยๆว่า you are what you eat หมายถึงสุขภาพเราเป็นตามสิ่งที่เรากินลองเริ่มต้นเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์ให้กับร่างกายเราการมีสุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เรามีพลังสร้างสรรค์สิ่งที่ดีต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด 5. ทำสมาธิการทำสมาธิเป็นการจัดระเบียบความคิดโดยเริ่มจัดระเบียบตั้งแต่ความคิดในปัจจุบันจนถึงเรื่องราวที่ฝังอยู่ภายใต้จิตสำนึกของเราเองเมื่อความคิดเป็นระเบียบการทำการงานหรือสิ่งใดๆจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ช่วงเวลาที่สำคัญ2ช่วงในการทำสมาธิคือ ช่วงหลังจากตื่นนอนและก่อนเข้านอน หลังตื่นนอนเป็นช่วงเวลาที่ใจเรากำลังบริสุทธิ์เกลี้ยง ยังไม่มีสิ่งใดเข้ามาแทรก ดังนั้นการหลับตาทำสมาธิตั้งแต่ตื่นนอนจะทำให้ใจรวมและเป็นสมาธิได้ง่าย มีพลังในการใช้ชีวิตวันใหม่เรียกว่าตื่นเป็นสุข ก่อนนอนเป็นช่วงเวลาที่เราจัดการสะสางเรื่องราวทั้งหมดที่เผชิญมาทั้งวัน เมื่อได้นั่งสมาธิ ใจเราจะสะอาดสดชื่นไม่มีเครื่องกังวล และทำให้เราหลับอย่างเป็นสุข 6. เขียนเป้าหมาย เป้าหมายเปรียบเสมือนพวงมาลัยรถที่คอยบังคับทิศทางให้เราขับไปได้ถูกต้อง เป้าหมายใหญ่จะบรรลุผลขึ้นอยู่กับเป้าหมายย่อยๆในแต่ละวันด้วย การเขียนเป้าหมายในแต่ละวันเป็นการสร้างพันธสัญญาให้กับตัวเราเองได้ลงมือปฏิบัติให้สำเร็จตามแผนที่ได้วางไว้ การปรับจูนความคิดให้เป็นบวกทั้ง6วิธีนี้เป็นวิธีการง่ายๆที่จะช่วยปรับขึ้นสมองให้คิดแต่เรื่องบวกทำให้มีพลังชีวิตที่ดีหากได้ปฏิบัติตามรับรองว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอน